สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Say Do It Myself อีกครั้งนะครับวันนี้เราอยู่ที่ Laundry Room อาทิตย์ที่แล้วนะครับพี่จิโร่จากช่อง Mr. Jiro Chan ได้มาสัมภาษณ์ผมในฐานะวิศวกรไทยที่ทำงานอยู่ในอเมริกานะครับก็มีเพื่อนๆหลายคนที่ติดตามมาจากช่องพี่จิโร่ก็ขอต้อนรับนะครับแล้วก็มีคอมเมนต์ว่าให้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเทคเกี่ยวกับรีวิวเทคอะไรมากขึ้นเราก็จะพยายามเพิ่มส่วนนั้นเข้าไปนะครับแต่ว่าคอนเทนต์หลักของเราก็ยังคงจะเป็นเกี่ยวกับ DIY ที่เราทำกันเรื่อยๆนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันอยู่โอเคค่ะเรามาพูดถึงโปรเจกต์นี้กันดีกว่านะคะโปรเจกต์นี้เราอยู่ในห้อง Laundry Room นะคะก็เดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนไปดูกันนะคะว่าห้องนี้ก่อนหน้านี้มันหน้าตาเป็นยังไงแล้วเราทำยังไงมีขั้นตอนอะไรบ้างจนมันออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะไปดูกันเลยค่ะปัจจุบันนี้ค่ะไอตัวผนังนี้มันเป็นสีครีมค่ะเป็นสีเก่าซึ่งตอนที่ซื้อบ้านมามันเป็นสีนี้อยู่แล้วเราก็เลยแพลนว่าเราจะเปลี่ยนผนังรอบห้องนี้เลยค่ะให้เป็นทูโทนก็คือด้านบนจะเป็นสีขาวรวมถึงตัวเพดานนี้ด้วยเป็นขาวเดียวกับผนังอื่นๆที่เราทาในตัวบ้านเนี้ยนะคะแล้วก็อาจจะมีลูกเล่นอะไรเพิ่มเติมนิดนึงกับตรงสีขาวที่เราทาอีกอย่างนอกเหนือจากผนังนะคะก็คือเป็นตัวแคบิเนตนี้แล้วก็คิดว่าน่าจะทำการเปลี่ยนสีเป็นสีอื่นมีแคบิเนตตรงนี้ชั้นตรงนี้แล้วก็แคบิเนตใส่ของตรงนี้ด้วยขั้นแรกนะคะเราก็เอาของออกจากกำแพงให้หมดก่อนแล้วหลังจากนั้นเราก็จะหาจุดนะคะที่เป็นตัวแบ่งของสีทูโทนของเราหลังจากนั้นก็ลงมือทาสีในส่วนด้านบนแล้วก็ส่วนเพดานได้เลยค่ะหลังจากที่เราทาสีห้องเนี่ยค่ะให้เป็นทูโทนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะใช้ตัวนี่เลยตัวสเตนซิลนะคะที่เป็นตัวฉลุลายเป็นแผ่นพลาสติกเนี่ยค่ะทาบลงไปกับผนังสีขาวด้านบนเนี่ยนะคะแล้วก็จะทำให้มันออกมาเป็นลายอันนี้มันเป็นลายที่เรียกว่าลายก้างปลานะคะหรือว่า herringbone โอเคค่ะสิ่งแรกที่เราจะทำนะคะก็คือติดตัวmasking tape นะคะลงไปตรงนี้ลงไปรอบๆตัวแผ่น stencil สีที่เราจะทาก็คือเราจะใช้ตัวช็อคเพนท์ของ Rust-Oleum ค่ะนี่สีก็จะเป็นสีชาโคลก็คือสีเทาเข้มโอเคค่ะเดี๋ยวเราเริ่มเลยนะคะก็จะปิดอันนี้ยืนอยู่บนบันไดปิดไปที่มุมริมสุดก่อนเลยเดี๋ยวปีนลงไปเอาสีก่อนค่ะเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะเดี๋ยวเราลองลอกออกมาดูกันค่ะโอเคหลังจากนี้นะคะเราจะปล่อยให้สเตนซิลแห้งนิดหนึ่งก่อนแล้วเราค่อยเริ่มแถวถัดไปค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเราเริ่มติดของแถวถัดไปนะคะวิธีการคือเราก็จะเอาช่องเนี้ยค่ะไปวางให้มันตรงกับอันนี้แล้วก็อันนี้
อเพ้นท์ลายเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ลอกตัว masking tape ออกได้เลยค่ะหลังจากที่เราทำส่วนข้างบนเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะถอดตัวบานแคบิเนตอันนี้ออกไปเพ้นท์นะคะขั้นแรกนะคะก่อนที่เราจะทาสีเราก็ต้องทำความสะอาดพื้นผิวของตัวแคบิเนตก่อน โดยการที่เราจะขัดด้วยกระดาษทรายนะคะอันนี้เราใช้เครื่องขัดกระดาษทรายความหยาบอยู่ที่120นะคะแล้วก็หลังจากที่เราขัดเสร็จแล้วเราก็จะเช็ดมันทำความสะอาดด้วยผ้าชุบน้ำค่ะค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะทำการเพ้นท์เลยสำหรับสีวันนี้ที่เราเลือกนะคะจะเป็นลักษณะของช็อกเพ้นท์ยี่ห้อ Rastorium นะคะสีที่เราใช้คือ Country Grey ไอเจ้าตัวช็อกเพ้นท์นะคะมันจะมีข้อพิเศษกว่าไอตัวสีพวกสีน้ำ Latex Paint หรือว่าจะเป็นoil paint ก็คือตรงที่ว่ามันไม่ต้องทา primer นะคะหรือว่ารองพื้นสามารถทาตัวเพนท์เนี่ยไปได้เลยสาเหตุที่เราทามันไปได้เลยเพราะว่าตัวเนื้อเพนท์ของมันนะคะค่อนข้างหนามันสามารถปกปิดพวกลายไม้ได้โดยที่ไม่ต้องใช้ตัว primer เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะตรงที่ขอบๆนะคะเราจะใช้ตัวแปรงในการทาลงไปแต่ว่าส่วนตรงที่เป็นพื้นเรียบตรงกลางเนี่ยเราจะใช้ตัวโรลเลอร์ในการโรลข้อเสียไม่ได้เรียกว่าข้อเสียดีกว่าค่ะเรียกว่าถ้าเราต้องการให้ลุคของตัวแคบิเนตเราอะค่ะมันเป็นลักษณะเงาๆมีความกลอสซี่ตัวช็อกเพนท์เนี่ยมันจะไม่ให้ในลุคนั้นคือทาออกมาแล้วมันจะเป็นอัลตร้าแมตต์คือจะเป็นลักษณะสีด้านหมดเลยถ้าเราต้องการให้ตัวฟินิชมันนะคะมันเป็นมีความเงางามเราก็ต้องทำขั้นตอนเพิ่มก็คือการลงแว็กซ์ขัดด้วยแว็กซ์หรือไม่ก็ทาตัวโพลีอะคริลิกซึ่งขั้นตอนนั้นก็ค่อนข้างเสียเวลาพอสมควร
ค่ะและนี่ก็คือผลงานการทาสีนะคะที่เราทาเสร็จเรียบร้อยแล้ว2 รอบแล้วเราก็ทิ้งมันจนแห้งสนิทแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือการลงแว็กซ์เนี่ยค่ะก็จะลงเพื่อให้สีเนี่ยติดคงทนมากยิ่งขึ้นแล้วก็ทุกคนจะเห็นได้ว่าสีตัวช็อกเพนเนี่ยมันค่อนข้างแมตต์มากๆหรือว่าด้านมากๆถ้าเราได้แว็กซ์เข้าไปมันก็จะช่วยให้เงาขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแต่ไม่ถึงกับเงาแบบเงาวาร์ปเลยสำหรับขั้นตอนแว็กซ์นะคะสิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือตัวแว็กซ์ตัวนี้เราจะใช้ตัวแบรนด์ของ Julie Home แล้วก็แปรงสำหรับแว็กซ์แล้วก็ผ้าสะอาดนะคะที่ไม่มีพวกขนอย่างเช่นพวกไมโครไฟเบอร์แต่วันนี้เราจะเลือกใช้ในส่วนของเสื้อยืดเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะเราก็ใช้แปรงนะคะจุ่มไปที่แว็กซ์ไม่ต้องเยอะมากแล้วจากนั้นเราก็เอามาทาลงไปตรงนี้ได้เลยพยายามทาให้ทั่วๆให้ทุกจุดนะคะสัมผัสกับแว็กซ์พอทาแล้วสักส่วนหนึ่งนะคะเราก็จะใช้ผ้าเนี่ยค่ะเช็ดลงไปเพื่อเอาส่วนแว็กซ์ที่เกินเนี่ยออกแล้วก็ทำให้มันเงามากยิ่งขึ้นproduct นี้เขาแนะนำนะคะเขาแนะนำให้ทำแบบนี้ค่ะ3 ครั้งด้วยกันโดยแต่ละครั้งนะคะก็เราจะทิ้งให้ตัวแว็กซ์นะคะแห้งแบบ completely คือแห้งสนิทเลยใช้เวลาประมาณ24 ชั่วโมงดังนั้นแปลว่าการที่เราจะทำ3 ครั้งเนี่ยเราต้องใช้เวลาถึง3 วันด้วยกันแต่ส่วนตัวคิดว่าน่าจะทำตกอยู่ประมาณแค่2 ครั้งก็น่าจะเพียงพอแล้วสำหรับขั้นตอนนี้นะคะถ้าใครไม่เลือกใช้แว็กซ์ก็เลือกใช้เป็นตัวโพลีอะคริลิกได้แต่ว่าเท่าที่ศึกษามานะคะโพลีอะคริลิกเนี่ยเวลาทาแล้วเวลานานๆไปค่ะเหมือนไม้เราจะค่อนข้างเปลี่ยนเป็นสีเหลือง One eternity later อันนี้นะคะก็เป็นแคบิเนตที่เราทาแว็กซ์2 รอบเรียบร้อยแล้วทุกคนจะสังเกตได้ว่าตัวนี้ค่ะมันไม่มีที่จับไม่มีตัวแฮนเดิลเพราะฉะนั้นเราก็เลยไปซื้อตัวแฮนเดิลมาแล้วเราก็จะมาเจาะลงไปอันนี้เป็นด้านหลังของแคบิเนตนะคะขั้นตอนสุดท้ายนะคะก็คือประกอบตัวบานประตูกลับเข้าไปค่ะ